พี่น้องครับเคยคิดไหมครับว่าอีกหน่อยเนี่ยถ้าเราเดินเข้าโรงงานเดินไปสวนไปนาไปไร่เข้าฟาร์มหรือแม้แต่เดินแถวๆบ้านเรานี่แหละเราอาจจะไม่ได้เห็นแค่คนทำงานแล้วเด้อแต่เราจะเห็นหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์หรือที่เขาเรียกว่าฮิวแมนนอยด์นะครับเดินไปมาทำงานปะปนอยู่กับผู้คนครับผมตอนเนี้ยแอดบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องเพ้อเพ้อหรือมีเฉพาะในหนังแล้วเด้อครับ แต่มันมาถึงคำถามคือแล้วมันใกล้จะเป็นแบบนั้นหรือยังวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปส่องงานหนึ่งกันครับที่เขาจัดขึ้นที่ประเทศจีนงานเนี้ยมีชื่อว่า World Robot Conference ซึ่งเป็นงานรวมพลคนสร้างหุ่นยนต์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับเรามาดูกันว่าสิ่งที่เราคิดกันไว้นั่นน่ะมันใกล้หรือยังโดยรายงานข่าวเขาเล่าว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราเห็นหุ่นยนต์ออกทีวีเราก็จะเห็นมันออกมาเต้นมาร้องเพลงหรือโชว์กังฟูมันบอกครับพี่น้องแต่มาปีเนี้ยผู้จัดงานและบริษัทเทคโนโลยีหลายพันแห่งเขาเปลี่ยนทิศทางใหม่หมดเลยครับพี่น้องคือเขาไม่เน้นเอาหุ่นยนต์เนี่ยมาเล่นปาหีโชว์กันแล้วเด้อแต่จะเน้นการใช้งานจริงทั้งงานในบ้านและงานในโรงงานอุตสาหกรรมครับผม ในงานนั้นน่ะมีโชว์หุ่นยนต์ที่สามารถทำงานแทนคนบนสายพานการผลิตในโรงงานประกอบสินค้าได้แถมทำด้วยความแม่นยำสูงมากด้วยเด้อครับยืนต่อชิ้นส่วนน็อตตัวไหนขันตรงไหนทำได้เป๊ะไม่มีเหนื่อยไม่มีสะดุดสักกะติดเด้อหรือจะเป็นหุ่นยนต์ที่ทำงานในบ้านประมาณว่าสามารถเดินไปหยิบเสื้อผ้าที่เปื้อนแล้วเอาไปใส่ในเครื่องซักผ้าเองได้น้ำเด้อ แต่ถึงจะเน้นการใช้งานจริงจังยังไง มันก็ยังมีโชว์ความสามารถของหุ่นในมุมอื่นๆด้วยด้วยครับ เช่น มีหุ่นยนต์ที่สามารถเล่นปิงปองหรือเล่นฮอกกี้บนโต๊ะแข่งกับคนได้ด้วย เพื่อเป็นการทดสอบความเร็วและการตอบสนองของระบบสมองกลครับไฮไลท์สำคัญในงานนี้คือการขึ้นมาพูดของคุณหวังซิงผู้ก่อตั้งและประธานบริษัท Unitry ซึ่งเป็นบริษัทหุ่นยนต์ยักษ์ใหญ่ของจีน ที่เพิ่งเข้าตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้สำเร็จเป็นรายแรกครับเขาได้ให้มุมมองที่น่าสนใจมากๆครับว่าอีก2 ปีข้างหน้าเนี่ยตลาดหุ่นยนต์อุตสาหกรรมจะจุดติดและก้าวกระโดดทันทีครับเมื่อหุ่นยนต์เนี่ยสามารถทำงานที่รับมอบหมายได้เสร็จสำเร็จอย่างน้อย 80% ขึ้นไปครับผมและภายใน10 ปีหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์เหล่านี้จะกลายเป็นของแพร่หลายที่คนทั่วไปน่ะ เข้าถึงและมีใช้กันอย่างกว้างขวางครับหลังจากที่ผู้ผลิตเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องความคุ้มค่าและความสามารถในการทำงานได้แบบสมบูรณ์ครับพี่น้องซึ่งจากที่แอดติดตามเรื่องนี้มาตลอดเด้อทำให้เห็นว่าจีนน่ะเขากำลังพยายามดันเรื่องเนี้ยแบบสุดตัวครับผมเพราะเขามองว่าเนี่ยคือขุมทรัพย์แห่งอนาคตรัฐบาลจีนน่ะอัดฉีดงบประมาณหนุนบริษัทอย่าง Unitry และค่ายอื่นๆแบบเต็มสูบ เพื่อแข่งขันกับฝั่งอเมริกาอย่างเทสลาที่มีหุ่นยนต์ออ t ติมัสของผู้ใหญ่อีลอนมัสก์นะครับจีนต้องการเป็นโรงงานของโลกยุคใหม่ที่ไม่ได้ใช้แรงงานคนราคาถูกอีกต่อไปแม้แต่ใช้แรงงานหุ่นยนต์ที่ต้นทุนต่ำและทำงานได้ 24 ชั่วโมงแทนครับผมซึ่งมันมีเบื้องหลังการก้าวกระโดดของหุ่นยนต์จีนในครั้งเนี่ยโดยมีปัจจัยขับเคลื่อนอยู่3อย่างด้วยกันนะครับพี่น้องอย่างแรกก็คือ ประเทศจีนน่ะรวมถึงหลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาคนเกิดน้อยลงแต่คนแก่น่ะมีมากขึ้นแหมแรงงานหนุ่มสาวในโรงงานเนี่ยลดลงเรื่อยๆรัฐบาลจีนเลยต้องรีบสร้างแรงงานใหม่ขึ้นมาแทนครับก่อนที่โรงงานจะไม่มีคนทำงานนั่นก็คือหุ่นยนต์นะครับพี่น้องอย่างที่สองครับแต่ก่อนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งราคาหลายล้านเด้อแต่ตอนเนี้ยบริษัทจีนอย่าง Unitry เนี่ยเขาสามารถทำหุ่นยนต์ตัวเล็กออกมาขายในราคาหลักแสนถึงหลักล้านต้นๆได้แล้วและในอนาคตเนี่ยราคามันจะถูกลงอารมณ์เดียวกับสมาร์ทโฟนที่แต่ก่อนเครื่องละแสนนะครับแต่ตอนนี้เหลือเครื่องละไม่กี่พันก็ซื้อได้แล้วแม่นบอกครับผมอย่างที่3ครับตัวหุ่นยนต์ก็เหมือนร่างกายส่วน AI เนี่ยก็เหมือนสมองครับพอ AI ฉลาดขึ้นหุ่นยนต์ก็เลยไม่ได้แค่ทำตามคำสั่งแข็งๆทื่อๆแต่มันสามารถมองเห็นรู้จักและคิดวิเคราะห์งานตรงหน้าได้เองแล้วด้วยครับพี่น้องทีนี้เราลองกลับมามองที่บ้านเราบ้างเรื่องเนี้ยส่งผลต่อไทยแน่นอนครับผมเพ
เพราะประเทศไทยเราเนี่ยเป็นฐานการผลิตโรงงานชิ้นส่วนยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ถ้านักลงทุนต่างชาติเห็นว่าการใช้หุ่นยนต์ในจีนเนี่ยมันมีต้นทุนถูกกว่าและทำงานได้ดีกว่าแรงงานคนเขาก็อาจจะย้ายฐานการผลิตหรือบังคับให้โรงงานในไทยเนี่ยต้องเปลี่ยนมาใช้หุ่นยนต์ตามเด้อพี่น้องฟังมาถึงตรงเนี้ยสงสัยเหมือนแอดบอกครับว่าไทยเราเนี่ยที่หลายคนบอกว่าคนไทยเก่งไม่แพ้ชาติไหนในโลกพอจะมีแววได้สร้างฮิวแมนนอยด์กับเขาบ้างไหมหรืออนาคตเราเนี่ยซื้อเขาใช้แง่ๆจากประสบการณ์เดิมของแอดและพยายามไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะครับแอดฟันธงเราซื้อเขาใช้แง่100%ครับพี่น้อง เอาคือว่าจังสันเนาะมันเป็นจังสี่ครับพี่น้องคือมันไม่ได้เกี่ยวว่าคนไทยเราเนี่ยหัวบดีเด้อครับแต่มันเป็นจังสี่เด้อคือคนไทยเก่งระดับโลกครับแต่ร้อยทั้งร้อยตกม้าตายเพราะไม่มีท่อน้ำเลี้ยงครับผมพี่น้องเคยเห็นข่าวบ่ครับเด็กมหาลัยไทยเด็กอาชีวะไทยเวลาไปแข่งหุ่นยนต์ระดับโลกกวาดถ้วยรางวัลมากวาดเหรียญทองกลับมาฝากคนไทยตลอดสมองเด็กไทยเราน่ะไม่แพ้กันเลยครับแต่ปัญหาคือพอแข่งเสร็จจบครับไม่มีทุนต่อยอดไม่มีการดึงไปพัฒนาเป็นสินค้าขายจริงเด็กเก่งๆสุดท้ายก็ต้องย้ายประเทศหรือไม่ก็เลิกทำหุ่นยนต์แล้วแยกย้ายไปทำงานรับจ้างหาเงินหารายได้ตามภาษาของตัวเองนะครับเพราะไม่มีเงินทุนสนับสนุนในระยะยาวนี่แหละอีกข้อก็คือชิ้นส่วนต่างๆของหุ่นยนต์เราทำเองไม่ได้สักชิ้นครับผมหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วย3อย่างหลักๆคือชิปสมองกล AI มอเตอร์และข้อต่ออัจฉริยะและซอฟต์แวร์ครับซึ่งไทยเราน่ะต้องนำเข้าเกือบ 100% ครับพี่น้องเหล็กเราหล่อได้แผ่นพลาสติกเราพ่นได้แต่หัวใจเทคโนโลยีเนี่ยเราไม่มีโรงงานผลิตชิ้นส่วนขั้นสูงเองเลยแหมถ้าจะทำหุ่นยนต์ขึ้นมาสักตัวเนี่ยเราต้องไปซื้ออะไรจากจีนหรือไม่ก็ญี่ปุ่นจากอเมริกามาประกอบทำร่างเป็นของเราแต่สมองกับหัวใจน่ะมันเป็นของเขาอยู่ดีครับจบข่าวเนาะภาครัฐเองเนี่ยนโยบายเนี่ยสวยครับแต่ปฏิบัติจริงเนี่ยเงียบกิ๊บ ถามว่าไทยเราส่งเสริมไหมประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการเขียนแผนยุทธศาสตร์ชาติอยู่นะครับคือมี BOI ให้เว้นภาษีมีหน่วยงานสนับสนุนแต่ในความเป็นจริงผู้ประกอบการไทยและนักวิจัยไทยเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าติดล็อกที่ระบบราชการและภาษีครับผมเงินทุนสนับสนุนจากรัฐก็มักจะเป็นเงินก้อนเล็กๆแบบเบี้ยหัวแตกครับแจกปั่นประกวดเอาคอนเทนต์แล้วก็จบไปไม่เคยมีเงินทุนระดับพันล้านหมื่นล้านมาอัดฉีดปั้นบริษัทหุ่นยนต์ไทยให้เกิดจริงจังครับพี่น้องสรุปก็คือมันก็สิเป็นอารมณ์เดียวกับรถยนต์ญี่ปุ่นรถยนต์ EV นั่นแหละเด้อครับไทยเฮาเนี่ยซื้อใช้อย่างเดียวเด้อ ถ้าชอบสาระเล่าบ้านๆแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ